เลือกสีรองพื้นผิวเราเป็นแบบนี้เราจะทารองพื้นแบบไหนดีแล้วก็ทารองพื้นยังไงดีให้ติดทนนานสวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะขอพูดถึงสภาพผิวก่อนค่ะทุกคนถ้ากรณีที่เราเป็นคนที่มีผิวแห้งมากๆก็แนะนำว่าควรใช้รองพื้นที่ปกปิดได้นะคะแต่ว่าเนื้อแมตต์ได้แต่ก็ขอให้มีความชุ่มชื่นอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็คือเป็นแมตต์ที่มีความชุ่มชื่น full coverage ที่มีความชุ่มชื่นนะคะหรือว่าถ้าจะใช้รองพื้นเนื้อแมตต์ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่แนะนำว่าให้ทาครีมแบบบำรุงให้หน้าแบบว่าอิ่มๆฟูๆให้ชุ่มชื่นสุดๆเอาไว้ก่อน2นะคะถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ผิวหน้ามันนะคะก็แนะนำทารองพื้นเนื้อแมตต์ไปเลยจ้านะคะถ้าเป็นผิวแบบทีโซนนะคะส่วนไหนที่มันมากๆก็ทารองพื้นแบบแมตต์ไปเลยจ้าส่วนไหนที่แบบผิวแห้งมากๆนะคะบริเวณนั้นก็คือควรที่จะทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆหน่อยนะคะหรือไม่ก็เลือกรองพื้นเป็นแบบที่มีความชุ่มชื่นหน่อยซึ่งจริงๆอะรองพื้นเจ๊ที่บ้านมันมีเยอะมากแต่ส่วนใหญ่เจ๊ก็จะแบบเจ๊คนหน้าแห้งนะแต่เจ๊ก็ยังชอบใช้แมตต์อยู่ดีเพราะว่าเจ๊คิดว่ามันเหมาะกับเมืองไทยนะคะแล้วก็ในเรื่องของสีนะเจ๊ก็ไม่เคยหยุดนิ่งทุกคนเจ๊ก็จะใช้สีนู้นผสมสีนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูวิธีการเลือกสีของรองพื้นก่อนนะคะทุกคนวันนี้นะคะเจ๊ก็จะเอารองพื้นมาปาดให้ทุกคนดูนะวิธีเทสรองพื้นนะคะว่ารองพื้นสีไหนนะคะที่เหมาะกับผิวของเรานะคะนี่นะคะเดี๋ยวเจ๊จะเลือกให้ดูนี่เราก็จะเลือกรองพื้นนะคะมาปาดบริเวณนี้นะคะแล้วเราจะดูว่าสีที่1นะคะสีที่2สีไหนมันจะกลืนกับหน้าเรามากกว่ากันปาดตรงกรามตรงนี้นะคะลงไปที่คอนิดนึงแบบนี้นะคะเจ๊เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบไม่สว่างมากทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊ก็จะแบบว่ามีรองพื้นที่บ้านหลายสีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะนี่เป็นอีกสีหนึ่งวนเห็นไหมรองพื้นอันที่2นะคะมันจะกลืนเข้ากับผิวเจ๊มากกว่านะคะเวลาเราเกลี่ยดูเราก็จะรู้เลยว่ารองพื้นอันนี้มันคือสีเราแน่ๆเลยมันคือสีเราชัดๆเลยนะคะแต่ถ้าอันนี้คือจะขาวไปไหมขาวไปเวลาแต่งหน้าคือถามว่ารองพื้นขาวดีไหมทาตอนกลางวันได้นะคะแต่ว่าตอนแต่งหน้ากลางคืนห้ามทาเด็ดขาดเพราะหน้าคุณจะลอยมากกลางคืนแต่งหน้าตอนเย็นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยให้แนะนำเอาสีที่พอดีกับผิวหรือว่าเข้มนะคะผสมกันแบบเนี้ยนะคะสีระหว่างกลางของ2สีเนี่ยจะโอเคมากๆหรือไม่งั้นก็เอาสีพอดีกับผิวหน้าไปเลยนะคะแล้วก็ใช้เชดดิ้งแบบว่าไลน์หน้ามันจะได้มีแบบบริเวณที่ช่วงที่สว่างก็จะอยู่หน้าแก้มช่วงตรงนี้ก็จะเข้มนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้นะคะทุกคนลองไปเทสดูนะคะว่ารองพื้นสีไหนนะคะที่ใช่ที่เหมาะสำหรับคุณนะเวลาเทสหลังมืออะไรเงี้ยมันจะสู้เทสที่หน้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ทุกคนเทสบริเวณกรอบหน้าแบบนี้นะคะจะโอเคกว่านะคะกว่าที่อื่นเลยนะคะคูชั่นคูชั่นก็เหมือนกันนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นคูชั่นที่เจมีอยู่ที่บ้านเจจะลองให้ดูว่าเจ้าคูชั่นสีเนี้ยมันเหมาะกับผิวเจ๊เปล่าเนี่ยสีเนี้ยคือพอดีเพราะว่าช่วงคอกับกรอบหน้าคือสีมันกลืนไปเลยนะคะถือว่าแบบนี้คือโอเคมากๆไม่ได้มีปัญหาหน้าลอยหน้าวอกใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ตอนนี้ทุกคนสามารถเลือกรองพื้นที่เหมาะกับผิวหน้าสีผิวของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ากรณีที่เป็นคนที่สีผิวเข้มมากๆก็คุณก็อาจจะต้องเลือกซื้อรองพื้นสีเข้มมาแต่ว่าถ้ารองพื้นที่คุณสีเข้มซื้อมาแล้วเข้มเกินไปนะคะแล้วผิวของคุณแบบมันดรอปกว่านั้นคือเหมือนมันสว่างกว่านั้นนึงก็สามารถซื้อรองพื้น2สีที่สว่างหน่อยนะคะแล้วก็สีเข้มมาผสมกันนะคะแล้วลองมาป้ายนะคะที่หน้าเราดูแล้วเราจะรู้สัดส่วนว่าต้องใช้เบอร์เข้มเท่าไหร่เบอร์อ่อนเราใช้เท่าไหร่นะคะอันนี้ทุกคนเลือกกันเรียบร้อยแล้วเนาะเราจะมาดูวิธีของการลงรองพื้นกันแล้วทุกคนนะคะการลงรองพื้นจริงๆมันมีหลายต่อหลายแบบมากนะคะบางคนนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะฟองน้ำรูปไข่นะคะอย่างเจ๊เองนะเจ๊ถนัดใช้แปรงแต่งหน้านะคะจะใช้แปรงหัวมนแบบนี้นะคะหรือบางคนบอกว่าหนูไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะหนูจะใช้มือนะคะการใช้มือเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของซอกหรืออะไรต่างๆโอกาสที่มันเป็นคราบก็ค่อนข้างที่จะมีสูงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทารองพื้นเจ๊อยากให้ทุกคนเนี่ยลงทุนนะคะถ้าไม่ซื้อแปรงก็ซื้อฟองน้ำตัวฟองน้ำเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ถ้าคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะก็คือสามารถลงได้นะแต่มันก็ยังแบบโอกาสที่มันจะเป็นคราบก็ยังมีสูงอยู่เพราะว่ามันคือการตบนึกออกปะแต่มันไม่ได้เป็นการที่
ถูกเกลี่ยเข้าไปในบริเวณที่เป็นร่องบริเวณผิวหน้าต่างๆเหมือนแปรงทารองพื้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือถ้ามี2อย่างนี้คู่กันคือจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะแล้วเจ๊ถนัดใช้แปรงหัวมนมากๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะถ้าใครอยากได้แปรงถูกและดีนะคะของเจ๊นะคะราคา89 บาทนะคะแบรนด์ R ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ R นะคะหรือว่าสั่งซื้อที่เพจ R Makeup ของเจ๊ก็ได้นะคะก็อันนี้ฟองน้ำรูปไข่นะคะก็หาซื้อทั่วไปได้เลยนะคะแต่เทคนิคในการใช้ของเจ๊คือเจ๊จะเอาไปชุบน้ำจนเขาพองตัวนะคะแล้วก็บีบหมาดนะคะเดี๋ยวเจ๊จะทาข้างนึงแบบใช้แปรงแล้วทาข้างนึงแบบใช้ฟองน้ำลูกไข่ให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงไปชุบน้ำก่อนมาแล้วนะจ๊ะอันนี้นะคะคือฟองน้ำลูกไข่ที่ทำการชุบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะการชุบน้ำนะคะจะทำให้ฟองน้ำลูกไข่เขาพองตัวขึ้นนะคะแล้วก็การเกลี่ยนะคะก็คือเหมือนเขาจะให้ความชุ่มชื่นกับผิวได้ดีด้วยเพราะมันมีน้ำอยู่นะคะแล้วก็มันจะนุ่มมันจะไม่แข็งเหมือนกับการที่เราแบบไม่ได้จุ่มน้ำหรือบางคนถ้าใช้เป็นน้ำแร่ฉีดไปมันก็จะไม่ค่อยแบบผิวมันจะไม่สวยเท่าไหร่นะอันนี้เป็นเทคนิคที่เจ๊เรียนจากครูจอยครูโรสมานะคะก็จะใช้เป็นวิธีนี้นะคะส่วนแรกเดี๋ยวเจ๊จะลงเป็นการใช้แปรงให้ทุกคนดูก่อนเนาะเวลาทารองพื้นนะคะให้เว้นบริเวณจมูกไว้นะทุกคนนี่นะคะเราก็จะลงเพราะว่าบริเวณจมูกมันจะมีความมันสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลงจมูกแล้วบางทีจมูกมันจะเป็นคราบให้เว้นไว้นะคะแล้วก็มาเกลี่ยใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะค่อยๆเกลี่ยไปเกลี่ยวนๆแบบนี้นะคะช้าๆเบาๆมือนะคะเพราะว่ารองพื้นเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกแค่ฉาบอยู่บนที่หน้าแต่มันจะถูกขัดเข้าไปในผิวเราแปรงตัวนี้นะคะคือจะเหมาะมากกับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้ามันนะคะเบลนตราบเท่าที่รองพื้นเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวหน้าเราได้เลยนะคะถ้าแต่งหน้าจริงๆคือต้องทารองพื้นไปที่ปากด้วยนะนึกออกปะเดี๋ยวขนาดเดี๋ยวก็ทาอันนิดนึงแล้วก็บริเวณจมูกนะคะเราก็คือจะเอารองพื้นที่มีอยู่นะเลยเกลี่ยผ่านๆนะคะถ้ารองพื้นที่มีความแน่นพอนะคะเขาจะสามารถปกปิดรอยค้ำใต้ตาได้ทั้งหมดนะคะแต่งหน้าออกงานก็คือแต่งแค่นี้ก็คือจบไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปลงแบบคอนซีลเลอร์ก็ได้อันนี้เจ๊จะลงคิ้วด้วยเลยเห็นไหมบางคนที่มีปัญหานะคะเรื่องของการแบบว่าเขียนคิ้วไม่ติดทาอายไลเนอร์เลอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยต้องลงรองพื้นไปจนถึงเบ้าตาไปจนถึงตาทุกอย่างสิ่งแบบนี้เลยนะเนียนสุดเลยสุดเห็นไหมคะอันนี้ใช้มือถือถ่ายนะไม่ได้ใช้กล้องคนที่หน้าแห้งไม่จะเป็นต้องเกลี่ยเยอะเลยนะคะเกลี่ยผ่านๆนะมันก็เข้าถึงแล้วเห็นไหมตบๆแบบนี้ก็ยังได้แต่คนที่หน้ามันมากๆนะคะตรงช่วงบริเวณไหนที่มันชอบลอกเป็นคราบให้คุณวนไปนะคะแบบนี้วนช้าๆแบบนี้นะคะวนจนกว่าทุกอย่างนะคะมันจะแมทเข้าไปกับผิวหน้าเราเวลาที่เรามือแตะแล้วอะทุกคนมันจะไม่เป็นคราบคือมันจะไม่เป็นรอยนิ้วอะอันนั้นคือโอเคเลยนะในการลงรองพื้นของเรานึกออกปะอันนี้คือได้แล้วคนที่ผิวหน้ามันเนี่ยอาจจะต้องเกลี่ยนานกว่าคนที่ผิวหน้าแบบว่าแห้งนะคะถ้าเกิดว่าคุณมันแบบว่าทีโซนนะคะคือช่วงเนี้ยมันนะคะช่วงนี้นะคะมันก็เกลี่ยนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือตกไปปกติเรียบร้อยนะคะต่อไปเรามากันที่อีกข้างนึงนะคะอีกข้างนึงก็เช่นกันนะคะเราก็จะทารองพื้นที่ใช้หลายคนต้องถามแน่เลยนี้ใช้รองพื้นของรันนะคะมีมานานแล้วทุกคนก็ปักเข้ามาใช้ตัวนี้จะ full coverage แน่นมากๆต่อไปนะคะเราจะใช้รองพื้นนะคะลงบริเวณหน้าแบบนี้เหมือนกันทุกคนไหมตรงไหนที่ไม่ได้มีปัญหามากก็ไม่จำเป็นต้องไปโบกรองพื้นเยอะขนาดนั้นนะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะฟองน้ำรูปไข่นะคะตบลงไปมันก็จะแบบไล่นิดนึงฉ่ำๆเพราะเขามีความเป็นน้ำอยู่จะเปลืองรองพื้นนิดนึงนะคะเวลาที่เราใช้ฟองน้ำรูปไข่ตบแต่ก็ได้ในเรื่องของผิวธรรมชาติผิวฉ่ำเหมือนกันนะคะแต่ปัญหาก็คือถ้าลงไม่ดีหน้าเป็นคราบแล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มความแน่นนะคะก็เพิ่มได้เลยแหมแต่อย่าหนามากนะเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบรองพื้นทับถมนึกออกปะคือแต่งเพื่อโชว์แต่งได้นะแต่ในชีวิตจริงคือเสี่ยงเป็นคราบอยู่นะถ้าแต่งไม่ดีนี่นะคะคิ้วเคิร์ลลงให้หมดถ้าแต่งหน้าเจ้าสาวนี่คือหูเหออะไรต้องลงด้วยนะแต่เจ๊คงไม่ต้องถึงขั้นนั้นทุกคนนี่นะคะนิสัยเจ๊คือยังไงก็ต้องมีแปรงนิดนึงไงล่ะคือแปรงเนี่ยมันจะช่วยเซตทุกอย่างให้มันแบบโอเคไงเห็นไหมคะทุกคนถ้ารองพื้นแน่นนะคะมันก็จะแบบ
กลบแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงคอนซีลเลอร์แล้วนะคะในส่วนของครั้งหน้านะคะเจ๊ไว้ค่อยมาทำเพิ่มในกรณีที่เป็นฝ้ากระเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการจะปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์นะคะแต่ถ้าใช้รองพื้น full coverage นะแทบไม่ต้องใช้เลยแล้วก็มีบางคนอาจจะสงสัยว่าเราถ้าใช้แปรงด้วยเราใช้ฟองน้ำลูกไข่เก็บงานได้ไหมคะได้ค่ะเนี่ยเจ๊เก็บให้อันนี้คือการแต่งหน้าแบบขั้นสูงเลยนะทีนี้จะลงเบาลงหนักอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วนะว่าเราจะเลือกแบบไหนถ้าทุกคนดูไลฟ์สดเจ๊ทุกคนก็จะรู้ว่าเจ๊เองเนี่ยก็มีไลฟ์บ้างแน่นบ้างนะคะแต่งแน่นๆแต่งให้สวยยากกว่าแต่งเบาๆอีกทุกคนนี่นะคะโอเคหลังจากนั้นนะคะเนื่องจากประเทศไทยเป็นเมืองที่ร้อนมากเจ๊ก็จะแนะนำให้ทุกคนลงแป้งฝุ่นก่อนถึงแม้ว่าหลังจากนี้หลายๆคนนะคะจะใช้แป้งผสมรองพื้นอะไรก็เถอะนะคะนี่นะคะเจ๊ก็จะแนะนำให้ลงแป้งฝุ่นนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ลงน้องเขาก็คือลงให้แบบโปะๆให้มันแน่นๆไปเลยนะเพราะว่ามันจะได้เซตรองพื้นทั้งหมดนะคะทุกคนบางทีลงแบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องลงแป้งผสมรองพื้นแล้วเลยด้วยซ้ำลงให้ถึงนะแป้งอาจจะเปลืองนิดนึงแต่ว่าเอาให้อยู่ทุกคนเราจะทาจนเราลูบอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันไม่หนืดติดมือนะคะถ้าจะแต่งแบบเกาหลีนะคะก็อาจจะลงแค่แบบซอกนี้เบ้าตาอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงคือประเทศไทยอ่ะจะมาเกาหลีแป๊บเดียวเดินออกเหงื่อแตกก็พินาศแล้วนะคะทำให้เครื่องสำอางเยิ้มอีกทุกคนถ้าทุกคนทำวิธีนี้ได้นะทุกคนจะได้ผิวหน้าที่แบบปังปุริเย่ฮาเฮมากเห็นไหมถ้าหนูต้องการที่จะลงแป้งผสมรองพื้นราคาเจ๊แนะนำยังไงเจ๊ยังแนะนำให้ทุกคนใช้แปรงลงอยู่นะคะอย่าเพิ่งใช้พับนะคะใช้แปรงนะคะเกลี่ยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆตบแป้งผสมรองพื้นลงไปในบริเวณที่เราต้องการเพิ่มนะคะเพิ่มความแน่นนะคะถ้าใช้พับตบเมื่อไหร่โอกาสเป็นคราบมีสูงมากมันก็จะเพิ่มความเนียนเข้าไปอีกนะทุกคนแต่จริงๆแล้วอะถ้ารองพื้นกับแป้งฝุ่นเอาอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องลงแป้งผสมรองพื้นแล้วเพราะว่ามันสามารถที่จะเซตยาวได้จริงๆตั้งแต่เจ๊เคยแต่งหน้าแบบนี้ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะจนถึงเที่ยงคืนก็ยังสวยอยู่เลยทุกคนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะมันเป็นไปได้นะคะลองนะคะไปทำวิธีนี้กันดูนะคะอาจจะยุ่งยากในการล้างในการอะไรนิดนึงนะคะแต่ว่าเจ๊บอกเลยว่าวิธีนี้คือเอาอยู่แล้วก็ได้ผลแน่นอนค่ะลองไปลองดูกันนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในตอนถัดไปนะคะก็คือการเชดดิ้งหน้านะจ๊ะเชดดิ้งหน้ายังไงให้สวย